สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้งออสและรายการจิบกาแฟและเรื่องเล่าครับอเมริกาโน่เย็นของผมแก้วนี้ยังคงอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังเช่นเคยนะครับคุณผู้ฟังครับเคยเดินทางไกลๆสมัยก่อนกันไหมครับสมัยที่ถนนหนทางยังไม่ได้สะดวกสบายเหมือนทุกวันนี้สมัยที่สองข้างทางไม่ได้มีแสงสว่างไสวแต่เป็นเพียงความมืดมิดของป่าเขาที่ทอดยาวไปสุดลูกหูลูกตาการเดินทางในยุคนั้นโดยเฉพาะเวลากลางคืนมันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายนะครับทั้งตื่นเต้นเหนื่อยล้าและแน่นอนความหวาดหวั่นในใจลึกๆวันนี้เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังมันคือตำนานบทหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในถนนสายหนึ่งในยุคนั้นตำนานของศาลาริมทางที่ถูกอาบด้วยเลือดและความอาฆาตสถานที่ใครๆก็เรียกขานมันว่าศาลาผีเจียกเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อ30 กว่าปีแล้วนะครับเขตป่าลึกของจังหวัดแพร่ถนนที่ตัดผ่านป่าสมัยนั้นยังเป็นถนนลูกรังสีแดงๆฝุ่นตลบอบอวนการเดินทางข้ามจังหวัดต้องพึ่งพารถบัสโดยสารหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่ารถเมล์นั่นแหละครับและบนเส้นทางเปลี่ยวๆแบบนี้มันก็จะมีศาลาตั้งอยู่เป็นระยะให้คนได้พักเหนื่อยรอรถศาลาที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางป่าไม่มีบ้านคนไม่มีแสงไฟใดๆเลยที่ศาลาแห่งนี้เองครับคือจุดเริ่มต้นโศกนาฏกรรมของผู้หญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าลำเจียกเป็นสาวบ้านป่าหน้าตาสะสวยถึงแม้ว่าจะมีชีวิตลำบากแต่เธอก็มีความฝันเหมือนสาวๆทั่วไปคือการเข้าไปทำงานในกรุงเทพเพื่อส่งเงินกลับมาให้ครอบครัวคืนนั้นเป็นคืนที่ฝนตกพรำๆครับบรรยากาศมันเย็นเยือกวังเวงรถบัสโดยสารที่ลำเจียกนั่งมาก็ดันมาเสียเอาดื้อๆตรงศาลาริมทางแห่งนั้นพอดีผู้โดยสารคนอื่นๆที่เหนื่อยล้าจากการเดินทางต่างลงไปหาที่หลับนอนกันในศาลาบางคนก็นอนบนรถแต่ลำเจียกเธอหลับไม่ลงครับเธอนั่งเหม่อมองสายฝนที่โปรยปลายอยู่นอกศาลาในใจก็คงคิดถึงบ้านคิดถึงอนาคตที่ยังมองไม่เห็นและในความเงียบสงัดของราตรีการนั่นเองหายนะก็ได้คืบคลานออกมาจากเงามืดเป็นชายชะกัน2 คนครับรูปร่างใหญ่โตเหมือนหมีควายพร้อมอาวุธครบมือเดินดุมๆออกมาจากป่าพวกมันไม่ใช่ผู้โดยสารแต่เป็นโจรป่าที่คอยดักปล้นคนเดินทางเสียงกรีดร้องดังขึ้นท่ามกลางความโกลาหลลำเจียกพยายามจะหนีแต่ก็หนีไม่ทันครับเธอถูกพวกมันทำร้ายอย่างทารุณและไร้ปราณีเสียงกรีดร้องของเธอค่อยๆแผ่วลงจนเงียบสนิทไปท่ามกลางความมืดและความหวาดกลัวของผู้โดยสารคนอื่นๆที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเลยรุ่งเช้าภาพที่ทุกคนเห็นก็คือร่างของลำเจียกที่นอนจมกองเลือดอยู่กลางศาลาสิ้นใจอย่างน่าเวทนาด้วยความที่เป็นการตายโหงตายอย่างทรมานและยังเต็มไปด้วยความห่วงหาอะไรวิญญาณของลำเจียกจึงไม่ได้ไปไหนครับแต่ยังคงสถิตวนเวียนอยู่ณศาลาแห่งนั้นพร้อมกับความพยาบาทที่รอวันชำระแค้นนับตั้งแต่นั้นมาศาลาแห่งนี้ก็ถูกเรียกขานว่าศาลาผีเจียกและความเฮี้ยนของเธอก็ถูกเล่ากันปากต่อปากมีเรื่องเล่าจากคนที่เคยเจอเหตุการณ์ประหลาดที่นี่เยอะมากครับคนแรกเป็นคนขับรถบรรทุกชื่อนบแกเล่าว่าคืนหนึ่งขับรถส่งของผ่านศาลานี้ตอนดึกๆแกก็เห็นผู้หญิงผมยาวยืนโบกมืออยู่ข้างทางด้วยความที่เป็นคนมีน้ำใจแกก็จะชะลอจอดรถรับครับแต่พอจอดรถสนิทแค่นั้นแหละครับผู้หญิงคนนั้นก็หายไปแล้วเหลือแต่ความว่างเปล่าคุณนบบอกว่าขนลุกเกลียวไปทั้งตัวเลยเหยียบคันเร่งหนีแทบไม่คิดชีวิตเลยครับอีกรายหนึ่งเป็นพ่อค้าเล่ครับชื่อลุงประพันธ์แกเล่าว่ารถบัสที่แกนั่งมาก็ดันมาเสียที่ศาลาผีเจียกนี่แหละครับเหตุการณ์มันคล้ายกับคืนที่ลำเจียกตายเลยขณะที่คนอื่นๆหลับกันหมดแล้วลุงประพันธ์ก็ยังครึ่งหลับครึ่งตื่นแกก็ได้ยินเสียงแปลกๆครับมันเหมือนเสียงคนกำลังลากอะไรสักอย่างหนึ่งดังอยู่ใต้ถุนศาลาลุงประพันธ์แกใจกล้าครับแซงทำเป็นหลับ
แล้วก็ค่อยๆลืมตามองลอดหน้าต่างลงไปภาพที่เห็นทำให้ลุงประพันธ์แทบสิ้นสติแกเห็นเงาผู้หญิงผมยาวในชุดขาวซีดๆกำลังคลานไปมาอยู่ใต้ถุนศาลาครับร่างนั้นบิดเบี้ยวผิดมนุษย์และที่น่าสยดสยองที่สุดคือเธอกำลังพยายามเอื้อมมือที่เหี่ยวย่นและเล็บที่ยาวเฟื้อยของเธอมาควานหาข้อเท้าผู้โดยสารคนอื่นที่นอนหลับอยู่บนศาลาลุงประพันธ์แกบอกว่าแกนี่หลับตาปีเลยครับสวดมนต์ทุกบทที่จะทำได้จนกระทั่งเช้าเลยครับและยังไม่หมดนะครับมีนักศึกษาสาวคนหนึ่งชื่อน้องออนเธอต้องมารอรถเที่ยวแรกสุดเพื่อกลับเข้าเมืองในตอนเช้ามืดบรรยากาศตอนนั้นยังดูมืดๆมีหมอกลงจัดๆใช่ไหมครับเธอนั่งคนเดียวในศาลาแต่สักพักเธอก็เห็นว่ามีผู้หญิงอีกคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงมุมมืดของศาลาเธอใส่ผ้าถุงเหมือนคนสมัยก่อนก้มหน้าตลอดเวลาน้องออนก็พยายามชวนคุยแต่ผู้หญิงคนนั้นก็ได้แต่พยักหน้าช้าๆไม่พูดไม่จาจนกระทั่งน้องออนเห็นแสงไฟจากรถบัสมาแต่ไกลเธอดีใจมากรีบลุกขึ้นไปแล้วหันไปบอกกับผู้หญิงคนนั้นว่าพี่คะรถมาแล้วค่ะแต่พอหันไปมุมตรงนั้นว่างเปล่าครับไม่มีใครอยู่แล้วพอรถบัสมาจอดคนขับก็เปิดประตูแล้วถามว่าเอ้าหนูมารอรถคนเดียวแต่เช้ามืดเลยเหรอแถวนี้มันเปี่ยวนะคุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับแล้วคนที่นั่งอยู่กับน้องออนตั้งนานคือใครอีกรายครับเป็นหนุ่มโรงงานชื่อเอกขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านกะดึกและแล้วรถก็ดันน้ำมันหมดตรงหน้าศาลาพอดีสวยจริงๆเลยใช่ไหมครับพอแกเข็นรถผ่านศาลาแกก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอื้นดังมาจากปากข้างๆศาลาด้วยความหวังดีแกก็เลยตะโกนถามไปเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าครับทันใดนั้นเสียงสะอื้นก็เงียบกิบแล้วก็เปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะคิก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 เป็นเสียงหัวเราะที่เย็นเยียบละลายที่มามันดังอยู่รอบตัวคนเอกเลยครับแกบอกว่าตอนนั้นสติแตกแล้วครับทิ้งมอเตอร์ไซค์แล้ววิ่งหนีเข้าไปในความมืดแบบไม่หันหลังกลับมามองเลยครับแต่เรื่องที่พีคที่สุดที่แสดงให้เห็นถึงความอาฆาตของผีเจียกคือมีพ่อค้าหนุ่มขับรถกระบะผ่านมาครับและโชคร้ายของเขาคือใบหน้าของเขาดันไปคล้ายกับหนึ่งในโจรที่เคยทำร้ายลำเจียกเขาเล่าว่าทุกครั้งที่ขับผ่านศาลาผีเจียกตอนกลางคืนเขาจะได้ยินเสียงดังตุบดังมาจากท้ายกระบะพร้อมกับรถที่ยวบลงเหมือนมีคนกระโดดขึ้นมาพอเหลือบมองไปที่กระจกหลังสิ่งที่เขาเห็นคือเห็นเงาผู้หญิงผอมซีดผมยาวนั่งห้อยขาแกว่งไปมาอยู่ท้ายรถแล้วก็ค่อยๆหันหน้ามายิ้มให้เขาเป็นรอยยิ้มที่น่าขนลุกที่สุดในชีวิตบางครั้งเธอก็โผล่มาเห็นเป็นขาที่บิดเบี้ยวผิดรูปยื่นออกมาขวางหน้ารถเหมือนจะแกล้งให้รถเกิดอุบัติเหตุเขาเชื่อสุดใจเลยครับว่าผีเจียกกำลังตามทวงแค้นจากเขาคนที่มีใบหน้าเหมือนคนที่เคยทำร้ายเธอในอดีตเรื่องราวของศาลาผีเจียกยังคงถูกเล่าขานกันจนถึงทุกวันนี้ครับเป็นเครื่องเตือนใจถึงความโหดร้ายที่ลำเจียกต้องเจอและเป็นตำนานที่ทำให้ผู้คนไม่กล้าย่างกลายเข้าไปใกล้ศาลานั้นในยามค่ำคืนตราบใดที่ความยุติธรรมที่เธอควรได้รับยังมาไม่ถึงวิญญาณของเธอก็อาจจะยังวนเวียนอยู่ตรงนั้นรอคอยและทวงถามตลอดไปจบแล้วนะครับกาแฟอเมริกาโน่ของผมตอนนี้ก็หมดพอดีครับน้ำแข็งละลายจนหมดแล้วไม่เหลือความเย็นแล้วเหลือแต่รสขมๆที่ติดปลายลิ้นวันนี้ไม่รู้ทำไมรสชาติมันถึงได้ฝืดคอแปลกๆนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังวันนี้เวลาของจิบกาแฟแลเรื่องเล่าก็หมดลงแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามคืนนี้ใครที่ต้องเดินทางไปไหนมาไหนคนเดียวก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าอยากฟังเรื่องเล่าเรื่องอื่นๆต่อเนื่องสามารถคลิกที่เพลย์ลิสต์ทางซ้ายมือได้เลยหรือจะให้ YouTube เลือกเรื่องถัดไปให้ก็คลิกที่วิดีโอทางขวามือได้เลยครับและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มติดตามตรงกลางเพื่อไม่พลาดเรื่องใหม่ๆจากช่องของเรานะครับขอบคุณครับ